ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นไม้แขวนเสื้อนะครับเป็นลวดลวดแล้วก็เคลือบด้วยพลาสติกครับทีนี้จะทำเป็นที่วางโทรศัพท์ครับใช้สอยบนโต๊ะทำงานที่ต่างๆได้สะดวกครับจากการดัดลวดนะครับผมโอเคครับจากไม้แขวนเสื้อครับ